รายการนี้ว่าเราอยู่เนี่ยรู้จักนะดาราหนังเอวีเยอะรู้จักได้ไงก่อนฉันน่ะเป็นเด็กเอเชียที่ไปอยู่ที่นู่นใช่ป่ะเหมือนไปสารภาพรักกับคนเม็กซิกันเว้ยเธอจูมันสวยงามหรือไม่สวยงามในทางเชิงศิลปะHello and welcome to I Can Teach นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเหรอวะใช่หนูมารายการแบบนี้แหละยินดีต้อนรับพี่ยิปโซค่ะสวัสดีค่ะไม่เหนื่อยใช่ปะทำอย่างนี้ทุกครั้งเหรอคือก็คิดว่าเหนื่อยครั้งเดียวเป็นการ fake orgasm อ๋อโอเคเพราะเราฟอร์ซอมาเยอะแล้วเราทำชีวิตจริงมาด้วยเรารู้สึกว่าออกรายการอีกสักนิดนึงโมดอีกสักนิดนึงก็ไม่เป็นไรใช่ค่ะเป็นเทรนนิ่งคำถามแรกเลยค่ะพี่มาทำไมรายการนี้เนี่ยว่าเราอยู่เนี่ยรู้ไหมว่านี่คำถามที่ฉันถามตัวเองตลอดเลยเว้ยตั้งแต่ตอนที่รับจนไปถึงตอนขับรถมากูไปทำอะไรวะคือตัวหนูเองพอได้รายชื่อพี่มาชื่อแบบว่างงปะฉันก็มีความงงเหมือนกันฉันก็งงตอนนี้ทั้งแขกทั้งพิธีกรงงว่าจะไปทางไหนคนดูก็อยากจะรู้เหมือนกันไปทางไหนเพราะตอนนี้ไม่รู้เลยไม่เคยมีอะไรเลยที่เราเหมือนกับว่าพอนึกภาพขึ้นมาเราคิดภาพตัวเองไม่ออกว่าอยู่ตรงนี้เป็นยังไงว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะคือทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องใหม่ที่สุดในชีวิตฉันแล้วฉันก็รู้สึกว่าฉันมาค้นพบตัวเองในวันนี้แหละว่าทันยิปโซที่มาอยู่ในรายการนี้จะเป็นยังไงโอเคก็เลยถามว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่เพราะอยากรู้ทำไมนี่ก็ครั้งแรกสำหรับพิธีกรที่ได้ฟังอย่างนี้อ่ะงั้นมาดูกันทุกคนกดไลค์คอมเมนต์ได้ก่อนเลยนะก่อนที่มันจะเป็นยังไงแล้วค่อยมาคอมเมนต์อีกรอบ before and after ให้คอมเมนต์ตั้งแต่ตอนนี้พอจบแล้วค่อยมาคอมเมนต์อีกทีว่าเป็นยังไงคนเราต้องลองได้ข่าวว่าพี่เนี่ยดูหนัง AV มาเยอะพี่ไม่ได้ดูพี่พูดว่าพี่ดูจบแล้วรู้จักนะดาราหนัง AV เยอะรู้จักได้ไงก่อนรู้จักเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือถ่ายหนัง32,000 วันหนังเรื่องแรกค่ะแล้วก็คือคาแรคเตอร์เป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นจริงๆผู้หญิงรู้เยอะมีประสบการณ์มากมายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือแบบว่าภาพมันจะเป็นสไตล์แบบใสเป็นสไตล์แบบว่าโอ้ครูสอนเปียโนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่พอว่าอยู่ดีพาผู้ชายเข้ามาลูดใช่แล้วก็บอกได้หมดเลยว่ามีชื่อใครบ้างที่เป็นดาราชั้นนำ AV ช่วงนั้นในบทนั้นคือเรารู้ใช่แล้วชีวิตจริงเรารู้ไหมไม่รู้ทำพิธีกรเคว้งแล้วนะสิ่งที่แม่งลอยขึ้นมาในหัวฉันตอนนี้คือความรู้สึกผิดว่ากูไม่น่ามาเลยไม่เป็นไรหนูจะสู้เป็นการทดสอบติช่าใช่เอาเป็นว่ารายการนี้จะเป็นการทดสอบติช่าบ้างว่าจะได้อะไรออกมาหนูจะพยายามให้ดีที่สุดกับทุกคนแล้วพี่รู้เรื่องเซ็กได้ยังไงอะความรู้ที่เซ็กเข้ามาในหัวว่าเอานี่คือเซ็กหรอไททานิกแต่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรแต่รู้ว่าไอ้นี่แปลกคือตอนที่เขาแบบจูบกันมีซัมติงมีสตรีมขึ้นมานั่นคือโมเมนต์แล้วว่าอันนี้คือเซ็กหรือเปล่าใช่เพราะปกติแล้วอะเหมือนกับหนังอะไรก็ตามตอนนั้นช่วงนั้นเราเด็กมากใช่ไหมคะแล้วเหมือนกับเป็นหนังโรงแรกๆที่มันดังขนาดนั้นแล้วมันดังถึงขั้นที่ว่าครูอะเหมือนกับเอาแบบเป็นเทปวิดีโอเทปมันมาเปิดที่โรงเรียนแล้วคราวนี้ก็คือเปิดที่โรงเรียนเพื่อให้เด็กที่ไม่แบบเขาไม่มีแบบว่าจังหวะไปดูในโรงหนังดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีจังหวะที่เขารีอ่ะเหมือนกับว่าพอลาจูบกันหรืออะไรกันเขาก็จะมีกิ๊กกิ้วกันบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเด็กก็พอรับได้ว่าอ๋อนี่คนจูบกัน kissing is like that แต่ว่าพอมาถึงไอ้ฉากที่แบบฉากสำคัญน่ะที่ครูก็จะเริ่มฮูฮีแล้วนักเรียนก็จะเริ่มงงๆอ่ะครูเขากด fast forward อ้าวเขาไม่ให้ได้ดูตอนเซ็กซีนแต่ว่าวิดีโอ fast forward มันไม่ได้จะหายไปเลยเข้าใจป่ะมันยังเห็นอยู่มันจะเห็นเขารีทำไมอันดับแรกคือเนาะสติปัญญาของเด็กอะเนาะมันมีอะไรแปลกๆที่เราไม่ควรจะรู้เสร็จปุ๊บมันก็จะมีการเข้าไปดูในโรงและที่แบบบางครอบครัวเขาพาไปดูในโรงได้เราก็แบบอันนี้แปลกๆเพราะคนเริ่มฮู้ฮี่คือเหมือนเขาอะคือไอ้จังหวะฮู้ฮี่ของคนที่คนมันเหมือนมันจักกระเดี่ยมไปเองเข้าใจป่ะคือถ้าเกิดดูเฉยๆก็ไม่มีใครว่าอะไรอะแต่ว่าในฐานะเด็กอะฉันไม่เข้าใจว่าอันเนี้ยมันยังไงกับไอ้การแปะลากมันเป็นหน้าต่างแล้วเขาเอาการแล้วมันก็มีสตรีมขึ้นมาแล้วผู้หญิงก็เอามือไว้แล้วมือมันลื่นลงมาให้มันมีโชว์ความเซ็กซี่นั่นแหละมันแบบคือณตอนนั้นน่ะมันคือแปะล่างที่ฉันรู้สึกว่าอันนี้สินะ something ที่มันแปลกไปกว่าปกติแล้วก็รู้แค่ว่าโอเค2คนโป๊แค่นั้นแหละมันฮิวที่สุดคือตอนนั้นที่ฉันคือไข่เว้ยฉันคือแบบไข่แปลว่าอะไรครับเป็นเบบี้อ่ะเป็นเหมือนกับว่าเหมือนเป็นประมาณนั้นนะฉันโตมาแบบไข่อ่ะในเรื่องเหล่านี้อ่ะโอเคประมาณ1อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนเด็กก็คือเรื่องแฟนเรื่องอะไรก็คือไม่มีอยู่แล้วด้วยความที่ว่าเรียนหญิงล้วนมาแล้วต่อให้แบบเหมือนเพื่อนๆบางทีไปมีแฟนนอกโรงเรียนนี่ก็ไม่ได้อะไรเข้าใจป่ะเด็กแบบเด็กเรียนปกติธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะรู้ตัวอีกทีนึงก็คือโยนไปที่แบบว่าไปเรียนต่างประเทศโอเคแล้วเรียนต่างประเทศมันมีเรื่องราวของสตอรี่หรือเซ็กส์เข้ามามากกว่าเดิมไหมคะฉันไม่เป็นโรแมนติกอย่างเดียวฉันไม่เป็นเซ็กเลยฉันเป็นโลกสวยเว้ยคือว่าแบบคือดูหนังมาอะไรมาตอนนั้นที่ย้ายไปเรียนต่างประเทศใช่ป่ะคือเวลาเห็นคนจูบกันหรืออะไรกันฉันไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบวีดไว้เหมือนที่พ่อแม่เป็นนะ
แต่ว่าฉันรู้สึกว่าเฮ้ยน่ารักจังเลยโรแมนติกจังเลยมันเขากำลังโชว์ความรักกันอยู่คือฉันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนในหนังแบบอารมณ์หนังไฮสคูลที่เราเคยดูแล้วรู้สึกแฮปปี้กับตรงนั้นแต่ว่าเราหารู้ไหมว่าจริงๆหลังจากจูบมีอะไรต่อฉันน่ะเป็นเด็กเอเชียที่ไปอยู่ที่นู่นใช่ป่ะเหมือนไปสารภาพรักกับคนเม็กซิกันเว้ยเธอเขาเห็นเขาก็งงเขาบอกโอ้ I like you too แล้วก็แบบหลังจากนั้นทุกอย่างก็จบเพราะว่าฉันถือว่าฉันสารภาพเสร็จแล้วทุกอย่างจบแล้วอ้าวโอเคเขาจะแบบคือไมซ์ฉันเป็นแบบนั้นเพราะว่าหลังจากนั้นประมาณอาทิตย์นึงเขาก็ไปคบกับคนเยอรมันฉันก็เลยบอกอ๋อโอเคมันไม่เวิร์กอย่างนี้สินะแล้วความรู้สึกเราเป็นยังไงคะรู้สึกเฟลไหมเราจะชอบเขาอกหักนิดนึงไหมหรือยังไงอะรู้สึกเฟลแต่ในอีกมุมนึงรู้สึกว่าเฮ้ยโลกเราแคบมากถ้าเกิดเอาตรงๆคือนะตอนนั้นเรารู้สึกว่าโอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นอย่างเงี้ย1 2 3 4เรื่องความรักเรื่องโรแมนต์หรือแต่เรื่องอะไรก็ตามที่มันเลยไปถึงเรื่องเซ็กส์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะตอนนั้นคือเรารู้สึกว่าโอ้เหมือนโลกเราแคบจริงๆอะเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหมือนกับว่าคนอื่นเขาไม่ได้คิดหรือรู้สึกแบบที่เราคิดอะเรารู้สึกได้อะไรเงี้ยหนูขอถามหน่อยแล้วตอนเนี้ยอยู่เปิดใจไหมมีคบใครอยู่ไหมคะไม่ได้คบใครอยู่ค่ะแต่ถามว่าเปิดใจไหมมันไม่ได้แบบมันไม่ปิดตั้งแต่แรกหรอไม่ใช่คนที่ปิดขนาดนั้นแต่ว่าด้วยคำที่ต่อให้ไม่ปิดอ่ะมันจะมีคนที่เอะอะมาแล้วตั้งแล้วอุ๊ยพอดีอ่ะมันก็น้อยอยู่แล้วอ่ะ มันก็เลยไม่ต้องปิดก็ได้เก็ตปะเข้าใจเลยนั่นแหละแต่ประเด็นที่อยากรู้ว่าหนูออกไปข้างนอกเอาตัวไปอยู่หนูแบบอย่างนี้อ๋อแล้วก็มันจะได้เจอไงคือเอาพูดเรื่องของโอกาสเอา chance คิดเป็นคณิตศาสตร์อย่างเงี้ยคณิตศาสตร์อะพี่อยู่ข้างนอกกี่ชั่วโมงต่อวันบวกกับหนูอยู่ข้างนอกกี่ชั่วโมงต่อวันถ้าเกิดยูนอนอยู่บ้านดูหนังกับพ่ออย่างเงี้ยเขาจะมาเคาะประตูแบบเฮ้ยพร้อมเดทกับยูแล้วไอ้อยากจะเป็นผัวยูก็ได้นะมากเลยอะแต่เอาจริงๆตอนนี้ฉันดันมีโกชีวิตอะไรบางอย่างที่ฉันอะเหมือนกับไม่ค่อยได้ไปที่เหมือนกับว่าเจอคนโอ้ใช่กันโกชีวิตคืออะไรทุกวันนี้คือฉันอินออกกำลังกายแล้วฉันเข้าใจปะยิ้มเจอคนดีได้นะแล้วคนที่มี interest เหมือนเราแต่มันไม่ได้เจอคนเยอะขนาดนั้นเพราะว่าเจอก็จะไปวนเจอหน้าเดิมๆอยู่ไปอยู่มาก็จะเจอเทรนเนอร์ตัวเองเจอเพื่อนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แค่นั้นมันไม่ค่อยนะดิช่าจริงๆแล้วไม่เปลี่ยนยิมเลยเหรอคะดันชอบแล้วไงยิมแต่ชอบเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะยิมมัน private ด้วยความที่ตัวเองไม่ได้ขวนขวายว่าจะต้องมีแฟนมาเลยไม่ได้บอกว่า specifically จงใจว่าจะเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่จะต้องโอเค sample size แบบว่าหรืออะไรก็ตามที่มันใหญ่หน่อยเพื่อที่ว่าเฮ้ยเราจะได้แบบเจอคนเยอะๆอะไรเงี้ยไม่ได้ขวนขวายตรงนั้นก็เลยใช้ชีวิตตามธรรมชาติแต่ในขณะเดียวกันนะก็มาสังเกตตัวเองเหมือนกันว่าถ้าเกิดฉันเป็นคนแบบนี้เป็นคนที่ค่อนข้าง passive มากๆในเรื่องของการที่ว่าในเรื่องความรักว่าเราไม่ได้ actively search for people ไม่ได้ออกไปหาคนอย่างเงี้ยคนที่จะเข้ามาถึงจุดเราอะค่อนข้างจะมีคนเป็นไทป์บางไทป์อะที่แม่งค่อนข้างอันตรายยูดึงดูดไทป์อะไรทีนี้คนที่จะเข้ามาสู่จุดที่เข้ามาถึงตัวได้ก็ต้องเป็นคนแอคทีฟพอดูใช่เพราะถ้าเกิดคนแพสซีฟเขาอยู่ในมุมมองเขาอยู่ในถ้ำของเขาคนละถ้ำเขาจะมาหาเธอได้ยังไงแปลว่าเธอดึงดูดใครใช่ก็คือต้องเป็นคนแอคทีฟแล้วแอคทีฟส่วนใหญ่ก็คือจะมีความน่ากลัวของคนแอคทีฟนิดนึงว่าก็จะมีความฉ่ำชองในชีวิตก็จะมีความอันตรายมีความแบบอยู่เรียกเวอร์ชันผู้ชายแบบนี้อะก็มักจะเป็นคนที่พูดเก่งพูดเก่งโอ้โหถ้าเกิดพูดไม่เก่งจะคุยอะไรกันเขาอยู่อีกมุมนั้นนี่อยู่มุมนี้ไม่ใช่พูดเก่งอย่างนั้นฉันหมายความว่ามันเป็นอะที่เขาสนุกกับการที่ว่าคุยกับคนหลายๆคนหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีถ้าเกิดเราไม่ได้ชอบเขาก็แล้วไปแต่ถ้าเกิดดันชอบขึ้นมาเราก็จะหนักหน่อยเพราะว่าเราดันเป็นคนชอบได้ทีละคนสมมุติเราชอบคนนี้มันจะเป็นยังไงความสัมพันธ์ก็รู้ว่าไหวไหมและส่วนมากรู้ได้ไงด้วยความแพสซีฟไม่ได้เป็นคนเช็คโทรศัพท์ปะคนแพสซีฟเช็คโทรศัพท์แทนไหมพี่รู้ได้ไงเขาเหรอฉันไม่เช็คแล้วเธอรู้ได้ไงว่าเขาคุยกับคนอื่นนั่นคือคำถามมันแล้วแต่ว่าณตอนนั้นน่ะขั้นของการอยู่ด้วยกันมันเป็นยังไงถ้าเกิดมันไม่ใช่มันก็จะแยกย้ายกันเองที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ในมุมที่ว่า respect เนี่ยที่ว่า respect ในแบบที่ว่าฉันจะไม่เช็คมือถือไงเป็นคนแบบนี้จริงคือฉันไม่ชอบขอร้องให้คนมารักเราถ้าเกิดฉันจะต้องมานั่งคอยเช็คว่าเธอรักฉันคนเดียวหรือเปล่าถ้าฉันต้องใช้วิธีการบีบแขนเธอเพื่อให้เธอต้องอยู่ก็ไม่เอาแปลว่าตอนนี้หนูขอถามแบบพี่คิดว่าพี่อยากมีแฟนหรือไม่อยากมีแฟนหรือไม่ยังไงก็ได้ตอนนี้ไม่ได้อยากมีแฟนเพราะไม่ได้มีคนที่ interested ว่าจะต้องเป็นแฟนกับคนโอเคถ้าเกิดมีมันก็อาจจะอยากมีในอนาคตก็ได้ทันทีเลยถ้าเกิดฉันมี interest ใครว่าแบบคนนี้คนนี้ได้ถ้าเกิดสมมติมีคนสนใจพี่ตอนนี้แล้วเขาอาจจะเป็นคู่พี่ก็ได้อะเขาต้องทำยังไงให้มีโอกาสให้เนื้อคู่นี้มาเจอคนเดินผ่านตลาดไหนพิเศษไหมเอาไม่เลยรู้ว่าถ้าเกิดเขาไม่อยู่ในยิมพี่เขาจะอยู่เจอพี่ยังไงอะควรจะเป็นในเซอร์เคิลไม่ไกลเราไหมเช่นเหมือนกับเป็นรู้จักกับเพื่อนเราอีกทีอะไรเงี้ยจะดีกว่าไหมในโอกาสจะน่าไว้ใจนิดนึงไหมถึงจุดนึงอะคือฉันจะไม่เชิญชวนว่าฉันมาที่นี่บ่อยหรืออะไรบ่อยไม่ต้องมาเลยนะอย่าให้เห็นนะถ้าเห็นที่ยิมหรือเห็นที่ใครที่น่าสงสัยอะที่ดูมีประวัติไม่ค่อยดีฉันจับตามองอยู่นะแต่ฉันขอให้พนักงานที่ยิมบอกเลยนะว่าเธอเข้าไม่ได้นะที่เราที่เซอร์ไพรส์อะไรไหมไม่ได้มีคนมาสต็อกหนูเลยหนูรู้สึกน้อยใจมากคือตอนนี้คือหนูทำเกี่ยวกับเซ็กพูดทุกวันนะเดี๋ยวนี้ไม่มีใครส่งรูปจูมาเลยนะก็เลยคิดว่าเฮ้ยคนอย่างติช่าต้องมีสต็อกเกอร์ต้องมีอย่างงี้ไม่เห็นมีเลย
คนเขาจะเข้าหาคนที่มันดูไม่สู้เว้ย เอาจริงหนูก็ไม่สู้คนนะคะพี่ไม่ทันแล้ว คือมันไม่ทันบอกตอนนี้ไม่ทันวันนี้ก็สนุกดีนะจริงไม่แย่นะแม่รู้สึกปะมันก็โอเคมันก็ได้อีกมูดหนึ่งปะใช่ปะฉันไม่ค่อยมั่นใจฉันจะทำให้เธอเบื่อปะวะแต่ว่าดูเราทรงๆก็ไม่แต่ฉันเป็นคนคุยดีฟฉันก็เลยรู้สึกว่าเอางั้นมาทางนี้เลยคุยได้งั้นจะถามดีฟอีกนิดนึงพี่ว่าจูมันสวยงามหรือไม่สวยงามในทางเชิงศิลปะศิลปะพูดตรงๆในเทสของตัวเองไม่ต้องมองเป็นกลางนะนิ้วสวยงามปะแล้วแต่ใครนิ้วหนูสวยนิ้วก็หลายคนไม่ค่อยสวยก็เหมือนกันมันก็แค่อันนึงอะคิดให้มันแบบจักรจี้มันก็จักรจี้เว้ยแต่คิดให้มันแบบปกติมันก็ปกติเว้ยนั่นแหละแต่หนูก็นั่งคิดอยู่ว่าจูมันสวยหรือไม่สวยวะแล้วหนูก็คิดว่าหนูเคยเจอจูสวยๆก็เคยเจออ่ะส่วนมากมันก็เป็นแค่จูอ่ะหนูก็นั่งคิดว่าผู้ชายอยากได้รูปผู้หญิงส่งรูปนมตูดรูปจิ๋มอะไรอย่างเงี้ยแต่แทบจะไม่มีผู้หญิงคนไหนรู้จักอะที่บอกว่าเฮ้ยส่งรูปจูมาหน่อยอยากช่วยตัวเองเงี้ยมันน้อยอะเป็นเพราะอะไรวะผู้ชายบางคนชอบส่งรูปจูของตัวเองคิดว่าผู้หญิงน้องแล้วเฮ้ยรูปจูอย่างเงี้ยแล้วไม่ไงแล้วฉันไม่รู้จักผู้หญิงคนไหนเลยก็เลยงงหรือเกิดจากความที่เขาไม่เข้าใจว่าสิ่งนี้ไม่ได้ appeal อะถ้าเกิดไม่ใช่ของแฟนเราไม่อยากเห็นเลยเข้าใจงั้นเราเผื่อพื้นที่เอาไว้ให้คนไปได้3อย่างอันแรกคืออาจจะมีคนที่รู้สึกจริงๆชอบโจความเป็นไปได้ที่2ก็คือว่าผู้ชายตีความการ appeal ของเราอะผิดเขาคิดว่ามันเท่ากันกับการที่ส่งรูปฉันชอบนมเธอเลยต้อง therefore เธอชอบจูฉันนี่คือการตีความที่อาจจะเป็น misconception ว่าเขาคิดว่าเราอาจจะต้องเท่ากันว่าถ้าเกิดเธอนี้แลกกันเข้าใจว่าแลกกันส่งนมมาเดี๋ยวเราส่งจูให้อย่างเงี้ยอันที่3เขาไม่สนใจด้วยซ้ำว่ามันจะ appeal กับเราหรือเปล่าแต่เขาตั้งใจจะแสดงเจตนาคอมเมนต์มาได้นะคุณคิดว่าเป็นอะไรที่ผู้ชายส่งรูปจูมาเยอะแต่ว่าเห็นว่าพี่มีความเป็น artist มากที่แบบว่ามีเขาเรียกนิทรรศการศิลป์เป็นของตัวเองเพิ่งหมดไปค่ะเพิ่งจัดไปตอนเดือน2 5 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาจัดที่เอ็มสเฟียร์ตอนนั้นคือวาดรูปแล้วก็จัดอยู่ที่นั่นแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่อยากรู้มุมมองของพี่กับการที่เขาพูดว่าเซ็กส์คือศิลปะพี่อยากจะมองเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าเซ็กส์มันมีมุมมองที่ไม่ค่อยแฟร์กับเขามันถูกทำให้ชีพมากมันหลายๆคนเหมือนกับมองใช้เซ็กส์เป็นอาวุธเซ็กส์เป็นอาวุธยังไงคะบางคนใช้เซ็กส์เป็นเรื่อง power ถูกไหมคือบางทีเรา manipulate คนด้วยการที่เอาเซ็กส์เข้าแลกหรือว่า manipulate คนโดยการที่ว่ากดคนบางคนเกี่ยวกับด้วยการแบบการมีอะไรด้วยแต่ว่าอีกอย่างนึงคือบางทีเรามองเซ็กส์ใช้เซ็กส์เป็นอาวุธไม่ว่าจะเป็นเรื่อง abuse สมมติว่าพี่ลงรูปหรืออะไรก็ตามผู้หญิงลงรูปอะไรก็ตามเขา sexualize เราอะมาไม่ว่าจะเป็นล้อเลียนหรือไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับมามีคำพูดคุกคามเราในเชิง sexually อะค่ะเขาใช้เรื่องของเพศเรื่องของเพศสัมพันธ์อะมาเป็นตัวที่เหมือนกับว่าทำร้ายเราอะทำร้ายกันและกันนะแต่พี่รู้สึกว่าแล้วบางคนก็คือเหมือนกับว่ามองเป็นเรื่องแบบ conquer อะมันเหมือนกับเรามีอะไรกับคนคนนี้แล้วเรา conquer เราได้มามันเป็นแต้มที่เราได้คนนี้มาใช่แต่ว่าสำหรับพี่มองว่าเฮ้ยมันไม่ได้เห็นเป็นเรื่องที่มาวัดกันเลยว่าการที่มีเซ็กซ์กับใครแล้วเราชนะหรือการที่เรามีเซ็กซ์กับใครเราแพ้ I don't think it should be viewed that way มันก็เป็น activity หนึ่งที่ก็คือคน2คนแม่งคอนเซนต์แล้วร่วมกันมีอะไรด้วยกันแล้วมันโอเคก็คือโอเคแล้วระหว่างนั้นมันก็เป็นศิลปะในเรื่องของทั้งเรื่องความสัมพันธ์ด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างพี่รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่ต้องถูกเอามามองในมุมที่มันชีพขนาดนั้นหรือว่ารุนแรงขนาดนั้นอะพอบางคนใช้คำว่าเซ็กเป็นศิลปะบางศิลปินเขาไม่ชอบเพราะเขามองว่าศิลปะเป็นสิ่งที่สวยงามแต่พอเธอเอาไป associate กับเซ็กที่มันดูต่ำเพราะว่าถ้าเกิดคุณมองว่าทุกอย่างเป็นศิลปะเราก็สามารถพูดกับทุกอย่างได้เขาเลยมองว่าเราเป็นขอบเขตของศิลปะไหมฉันก็เลยรู้สึกว่าพอตรงนี้อะไรคือศิลปะของเซ็กสำหรับพี่มันไม่ใช่จำเป็นจะต้องลงมือทำด้วยซ้ำไปคือมันเป็นการมองว่าเซ็กส์คืออะไรอะตั้งแต่ต้นอะคืออย่างที่บอกไปว่าคือเราจะสามารถมองมาเป็นเรื่อง power ก็ได้มองมาเป็นเรื่องของการ abuse คนอื่นก็ได้มองเป็นเรื่องของการเก็บแต้มก็ได้มองเป็นเรื่องของว่าเฮ้ยเป็นเรื่องสกปรกอะนั่นแปลว่าคุณดูถูกที่มาของเรานะคือมันไม่ได้เป็นอะไรที่ถึงขั้นต้องเทิดทูนหรอกค่ะว่าโอ้โหเซ็กส์เอาขึ้นแทนมันคือที่สุดของชีวิตมันก็ไม่ใช่มันก็เวอร์เกินแต่ถามว่าเฮ้ยมันใช่เรื่องที่จะต้องมานั่งดูถูกกันและกันขนาดนั้นหรอกับการที่เรามีสิ่งนี้อยู่อะถ้าเกิดเรามองมันเป็นเรื่องพอดีมองมันเป็นเรื่องศิลปะมองเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีอะไรเสียหายแต่ที่ไม่มีการฝืนใจกันและกันมันมีมากมายที่เราจะมองมันไปในมุมที่เป็นศิลปะแล้วมันสวยงามได้อะไรเงี้ย Fun factชิบาริหรือศาสตร์การมัดเชือกถือเป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งที่มีความเชื่อมโยงกับเซ็กส์เดิมทีการมัดนี้เป็นพรรณการเพื่อลงทันในอดีตของประเทศญี่ปุ่นซึ่งในปัจจุบันได้กลายเป็นศิลปะให้เหล่าศิลปินประยุกต์นำไปสื่อถึงความคลั่งไคล้ความอยากตอบสนองทางอารมณ์ที่เจ็บปวดรวมไปถึงการถ่ายแบบเพื่อสร้างอารมณ์ร่วมที่เจ็บปวดแต่งดงามต่อผลงานศิลปะชิ้นนั้นๆอีกทั้งชิบาริไม่ได้มีไว้สำหรับการเสพเพื่อตอบสนองอารมณ์เพียงอย่างเดียวยังรวมไปถึงรูปแบบและเทคนิคการมัดเชือกที่แอบแฝงศิลปะไว้ในผลงานด้วยการมัดแบบญี่ปุ่นปมล็อกต่างๆการไขว้ของเชือกที่แตกต่างกันถ้าสังเกตดีๆจะมีการมัดที่ไม่เหมือนกันนะคะโอเคฝ
ากผลงานฝากอะไรที่อยากให้คนไปติดตามอะไรมาก นะคะฝาก IG ก็ได้ค่ะเพราะว่าจริงๆผลงานก็ค่อนข้างแรนดอมไปตามชีวิตเหมือนกับความแรนดอมในปีนี้เอาจริงๆคือเราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตณตอนนี้แต่ว่ามันน่าจะงอกขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝาก IG เป็น gyp.so ค่ะก็ค่อยว่ากันนี่แล้วก็ YouTubeใช่ค่ะ The Jeep Channel ค่ะทำกับเจ๊ก็หลังๆก็ชาๆมึนๆกันทั้งคู่แต่เดี๋ยวพยายามกลับมาอยู่ค่ะแล้วก็ฝากเนี่ยค่ะฝากรายการนะคะแล้วก็ฝากรายการของเธออ๋อขอบคุณค่ะซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะขอบคุณมากๆค่ะใครที่ชอบรายการนี้เอพิโซดนี้มีคำถามมีอะไรคอมเมนต์ได้ในพื้นที่ที่ปลอดภัยเหมือนเดิมนะของที่แค่คีปคอนเซปต์เดิม you say whatever you want ถ้าเกิดมันยัง respect กันมาแชร์ความเห็นก็ได้กด subscribe ให้หน่อยโคตรมีความหมายแล้วว่าทีมงานตั้งใจมากไอเราก็แควะขี้ตามาบางวันก็คือแบบว่ามานั่งทำรายการเนาะเพราะฉะนั้นช่วยกด subscribe คอมเมนต์และฝากแชร์มีความหมายมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะเจอกันเอพิโซดหน้าบ๊ายบายสาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะอับเหม็นขอแนะนำนี่เลยค่ะ Flow Days เป็นถ้วยอนามัยนะคะที่ใส่ตอนเป็นประจำเดือนค่ะทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะนิ่มแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวนะคะไม่เจ็บเลยใส่ได้12ชั่วโมงนะคะคือใส่ได้ทั้งวันเลยถ้วยนึงนะคะใส่ได้ 3-10 ปีเลยค่ะประหยัดเงินแล้วก็ลดขยะไปได้เยอะมากใครที่สนใจอยากได้ Flow Days นะคะไปที่ Lazada Shopee TikTok ได้เลยค่ะที่ Flow Days หรือว่าติดตามเราทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะฝากด้วยค่ะ Flow Days Live with Confidence ตอนนั้นถ่ายกับพี่แดนวรเวทแล้วก็อันนี้มันเหมือนม่านรูดเหรอคะใครนิดนึงไม่เหมือนหรอLighting Wait yeah Lighting อ่ะ not my I thought we were a studio but apparently we like ม่านรูด no มันแค่รีมายความหลังมันมีกล้องและมีเตียงแค่นั้นใช่